ที่ทุกคนอาจจะเคยรู้หรือว่ายังไม่รู้เพศกำเนิดผมเป็นผู้หญิงแต่ผมได้แปลงเพศเป็นผู้ชายแล้วครับความรู้สึกที่แบบตอนเป็นเด็กผู้หญิงนั้นอะอะไรที่มันทำให้พี่จิ๊บรู้สึกโกรธที่สุดอะคือพี่เหมือนมันไม่ใช่ร่างกายของพี่เองอะแล้วเหมือนพี่ทำอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆสวัสดีครับผมจิ๊กภูมิลินนะครับบางคนอาจจะเคยเห็นผมผ่านตามมาบ้างจากช่องทางต่างคุณเป็นผู้หญิงจริงเหรอเนี่ยบ้านแล้วมีหนวดมีเขามีทุกอย่างหมด ๆ เลย มีทุกอย่างครับผมอาจจะเสริมในเรื่องของการที่สังคมมองเพศแบบเรา คือผมเห็นชื่อดอนอยู่ที่ใบนัดนะครับ คุณรู้จักดอนด้วยเหรอคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ มาแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัว ค จ้ะ รับสวัสดีครับผมจิ๊กภูมิลินนะครับเรื่องของ facility ข้างในความสะอาด ความสบายความเชี่ยวชาญของหมอที่ทุกคนอาจจะเคยรู้หรือว่ายังไม่รู้เพศกำเนิดผมเป็นผู้หญิงแต่ผมได้แปลงเพศเป็นผู้ชายแล้วครับ EP นี้ก็อยากมาทำความรู้จักกับเพื่อนๆทุกคนอยากเล่าประสบการณ์จากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเพศกำเนิดไม่ใช่ตัวตนตัวเองจริงๆจากเด็กผู้หญิงในวันนั้นจนมาเป็นผมในวันนี้ได้ผ่านเรื่องราวและขั้นตอนมากมายที่ต้องใช้ความอดทนความพยายามอย่างมากกับเรื่องของจิตใจแล้วก็ร่างกายของตัวเองรวมถึงเรื่องการหาข้อมูลต่างๆในการเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยครับเพราะว่าถ้ามองย้อนกลับไปเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วเนี่ยข้อมูลเหล่านี้มันมีน้อยมากแล้วก็สังคมเองก็เปิดรับน้อยมากเช่นกันครับผมเลยอยากมาแชร์และพาทุกคนเดินทางจากจุดเริ่มต้นของผมไปด้วยกันนะครับเริ่มต้นวัยเด็กเป็นยังไงบ้างคะ ก็วัยเด็กของผมก็คิดว่าคงเหมือนกับทุกคนเนี่ยแหละครับของเล่นที่มีเสื้อผ้าที่ใส่พ่อกับแม่ก็จะซื้อให้เนาะแต่ว่าเราจะมีชุดตัวเก่งของเราเป็นเสื้อยืดกับกางเกงยีนที่เราจะชอบมากแล้วรู้สึกว่าเราอยากใส่มันอีกวันหยุดเนี่ยผมจะชอบไปห้างมากเพราะว่าจะได้ซื้อของเล่นที่ตัวเองอยากได้จะได้ซื้อชุดที่ตัวเองอยากใส่เพราะว่าพ่อกับแม่ไม่เคยห้ามเลยว่าอยากเล่นอะไรอยากใส่อะไรอย่างเงี้ยของเล่นที่สนใจก็จะเป็นพวกแบบรถบังคับหรือว่ารถที่มันแต่งได้โมได้คือเคยดูจากการ์ตูนแล้วชอบมากอาจจะมีปืนหรือดาบต่างๆนะครับน้องสาวผมเนี่ยก็เล่นเหมือนผมแต่ว่าเขาก็จะมีของเล่นของเขาเองที่เขาชอบด้วยก็คือพ่อและแม่เนี่ยไม่เคยบังคับแล้วก็ห้ามเลยว่าใครจะต้องเล่นอะไรใครจะต้องแต่งตัวยังไงทุกอย่างมันฟรีสไตล์มากฟังดูเหมือนว่าชีวิตดูมีความสุขใช่ไหมครับดูเหมือนไม่มีอะไรมันเป็นช่วงวัยหนึ่งอะที่เราได้เริ่มสนใจตัวเองแล้วก็เรามองตัวเองมากขึ้นมันเป็นวัยรุ่นที่เริ่มสนใจตัวเองแล้วก็ใส่ใจตัวเองแล้วตอนนั้นมันมีวันหนึ่งอะที่แบบอาบน้ำเสร็จเดินออกมาแล้วก็ยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าก็ส่องกระจกมองตัวเองมันไม่ใช่การมองกระจกที่เช็คหล่อเช็คสวยเพื่อจะออกจากบ้านอะมันคือการมองตัวเองนานๆแล้วก็ได้คุยกับตัวเองจริงๆสิ่งแรกที่แบบมันรู้สึกทันทีไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรเหมือนกันรู้สึกว่าแบบไม่ชอบอวัยวะเพศแบบนี้แบบรับไม่ได้มันเหมือนพินิจตัวเองอะแล้วก็คือเรามองตัวเองไปเรื่อยๆนานๆแล้วเราก็เริ่มแบบเอามือจับหน้าอกตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากมีแล้วก็เริ่มแบบเอามือดึงแล้วกำแรงๆมากขึ้นแล้วก็ดึงแรงๆคือแบบทุบตัวเองเพราะแบบมันโกรธร่างกายตัวเองมันโกรธไปหมดเลยแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เราก็อยู่กับตัวเองอย่างนั้นโดยที่ไม่ได้บอกใครเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอยู่ดีๆเราจะเดินไปบอกพ่อกับแม่ยังไงไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรเราแค่รู้สึกว่าเราไม่อยากเป็นผู้หญิงแต่ว่าแล้วเราจะต้องเป็นอะไรอ่ะเราก็รู้จักแค่เป็นทอมแล้วเราจะเป็นอะไรได้มากกว่านี้เราจะต้องบอกเขาว่ายังไงบอกว่าเราเป็นอะไรแล้วเขาจะเข้าใจยังไงเพราะว่าเราเกิดมาเป็นลูกสาวของเขาอ่ะลูกสาวของพ่อกับแม่เราไม่รู้ว่าเราจะต้องเริ่มว่าอะไรสุดท้ายแล้วมันก็แบบมันอธิบายไม่ได้มันอธิบายไม่เป็นมันคือเด็กที่ไม่ได้รู้เรื่องแล้วก็อธิบายเลยไม่เป็นก็เลยอดทนแล้วก็เก็บไว้อยู่อย่างนั้นความรู้สึกที่แบบตอนเป็นเด็กผู้หญิงนั้นอะอะไรที่มันทำให้พี่จิ๊บรู้สึกโกรธที่สุดอะ คือพี่เหมือนมันไม่ใช่ร่างกายของพี่เองอะแล้วเหมือนพี่ทำอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆตอนนั้น
มันยังไม่ได้มีการแบบรู้สึกว่าเราจะต้องหาข้อมูลคือเราอะใช้ชีวิตตอนนั้นก็อดทนแล้วก็ก็ใช้ชีวิตมาอย่างนั้นเรื่อยๆมันเป็นช่วงวัยม.ต้นอยู่ที่เราเริ่มรู้ตัวเองว่ามันไม่ใช่ละไอสิ่งที่เราเป็นทุกวันนี้มันไม่ใช่เลยเรารู้สึกว่าเราเป็นผู้ชายเราเริ่มหาคำได้แล้วว่าเนี่ยสิ่งที่รู้สึกกับมันคือผู้ชายการที่ไม่อยากมีหน้าอกหรืออวัยวะเพศอย่างนี้หรือรูปร่างลักษณะที่เราเห็นในกระจกอะเป็นแบบเนี้ยมันรู้แล้วว่านี่คือผู้ชายแต่เหมือนถ้าเราไปบอกใครก็เหมือนแบบมันคอนทราสต์อะถูกไหมแล้วพี่ไปบอกใครในสภาพนั้นอะเขาคงงงว่าผู้ชายยังไงอะถูกปะมันก็จะดูเป็นทอมแล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบทอมที่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นทอมไปอีกแล้วพอหลังจากนั้นอ่ะเพื่อนเราเริ่มเป็นเมนเรายังไม่ได้เป็นตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันน่ากลัวสำหรับเรารู้สึกว่านี่คือการเข้าสู่การเป็นวัยรุ่นของผู้หญิงเราไม่ได้อยากเป็นเมนเราไม่อยากเป็นอะไรสักอย่างเลยที่ผู้หญิงเขาเป็นหรือที่เขาจะต้องเป็นไปตามธรรมชาติของเขาเราไม่อยากเป็นมันอึดอัดมากมันอึดอัดที่สุดกับร่างกายอย่างนั้นกับสภาวะณตรงนั้นที่ภายนอกแม้กระทั่งตาเราเห็นเองเราก็เป็นผู้หญิงนี่หว่าแต่เรารู้สึกว่าเราไม่ใช่ก็คือพี่ว่าทุกคนเนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ยหรือไม่กระทั่งว่าคนที่กำลังดูอยู่ก็คงจะมีรูปทุกวัยของตัวเองใช่ไหมเวลาย้อนดูอัลบั้มทุกคนจะมีรูปเป็นของตัวเองในแต่ละวัยตั้งแต่วัยเด็กถึงวัยโตแต่ของพี่มันหยุดแค่ที่ว่ารูปที่พ่อกับแม่ถ่ายให้พี่คือมันหยุดแค่นั้นเลยพอเราเริ่มแบบรับตัวเองไม่ได้เราไม่อยากมีรูปเราในแบบนั้นในคนนั้นที่เราเห็นเก็บไว้ถ้ามันเลือกได้นะก็จะไม่ถ่ายหรือว่าถ้าเราโดนบังคับเช่นถ่ายรูปรุ่นเราก็จะพยายามไปอยู่ข้างหลังสุดเพื่อที่จะซ่อนกระโปรงของเรามันก็เป็นการหลีกเลี่ยงไปเรื่อยๆแล้วมันก็ใช้ชีวิตยากมากขึ้นในสภาวะที่เราเริ่มรู้ตัวแล้วว่าฉันไม่ใช่แต่ว่าฉันต้องใส่ชุดนักเรียนหญิงไปโรงเรียนทุกวันมันยากขึ้นเรื่อยๆมันเริ่มมีการแบบใส่ชุดพละในวันที่มันไม่มีเรียนพละเพราะว่าเราจะได้ใส่กางเกงแล้วเราก็ไปเข้าแถวกับห้องอื่นเขาที่เขามีเรียนพละเริ่มหลบอยู่ในห้องน้ำจะได้ไม่เข้าแถวตอนเช้าเพราะว่าแบบคนมันเยอะเหลือเกินมันทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องเราต่างๆแล้วเราต้องยืนอยู่ตรงนั้นหน้าเสาธงเป็นระยะเวลานานก็หลบมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยมาสายบ้างขึ้นม.ปลายก็เริ่มตัดผมสั้นที่ไม่ใช่ทรงนักเรียนหญิงเพราะเรารู้สึกว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นผู้หญิงเราไม่อยากเป็นเราอาจจะเป็นเด็กวัยรุ่นที่เริ่มดูต่อต้านและเริ่มอยากทำตามใจตัวเองที่ตัวเองรู้สึกด้วยแหละก็จริงๆเราก็ดูเป็นเด็กเกเรมากในโรงเรียนเพราะว่าหนีแถวบ้างมาสายบ้างตัดผมผิดระเบียบบ้างออกจากโรงเรียนก่อนเวลาบ้างเพราะว่าเราต้องการที่จะออกไปเพื่อที่เราจะได้แต่งตัวใส่กางเกงหรือว่าไปที่อื่นแบบอยู่โรงเรียนกินน้ำน้อยๆจะได้ไม่ต้องเข้าห้องน้ำผู้หญิงหรือถ้าอั้นได้อั้นถ้าออกไปข้างนอกไปห้างเข้าห้องน้ำผู้ชายก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเหมือนผู้ชายแต่ว่าเราไม่ใช่ทอมที่จะดูน่ารักแล้วเราก็เป็นคนแบบทรงใหญ่นะตอนนั้นเราแค่เข้าไปทำธุระในที่เรารู้สึกว่าฉันสบายใจฉันทำธุระของฉันแล้วฉันก็ออกไปเพราะว่าห้องน้ำผู้ชายมันไม่ได้มีใครมาสนใจใครห้องน้ำคิดสภาพห้องน้ำผู้หญิงกันออกใช่ไหมครับมันเหมือนแบบสมาคมแต่งหน้ากระจกที่ทุกคนไปยืนคุยอยู่ตรงนั้นกันนานๆทุกคนสนใจคนอื่นสนใจความสวยความงามคนอื่นเราอยากเข้าในที่ที่แบบทุกคนไปทำธุระไม่มีใครสนใจใครนั่นแหละคือห้องน้ำผู้ชายที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจแล้วก็ปลอดภัยกับตัวเองพี่ก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นมาเรื่อยๆเนี่ยหลบหลีกคือทำอะไรด้วยตัวเองเราไม่รู้หรอกว่าใครจะมองเราว่าเด็กเกเรจังเลยนิสัยไม่ดีนู่นนี่นั่นก็เราพยายามใช้ชีวิตของเราอยู่พยายามใช้ชีวิตพยายามดำเนินชีวิตให้มันแบบนี่แหละที่เราคิดว่ามันสมูทแล้วตอนที่พี่เข้ามหาลัยก็ดีขึ้นคือใจเราดีขึ้นทางมหาลัยเขาไม่ให้ใส่กางเกงแต่ว่าเราจะใส่แล้วเราก็จะตัดผมสั้นสุดๆไปเลยคือนั่นคือสิ่งที่เราคิดไว้หลังที่เราจบม.ปลายว่าฉันจะต้องทำอย่างนี้มันเหมือนเป็นการพยายามพาตัวเองไปมันไม่รู้หรอกว่ามันจะออกไปอยู่จุดไหนแค่รู้สึกว่าได้ทำอย่างที่ใจฉันอยากทำอย่างที่ใจฉันอยากเป็นทั้งที่ก็รู้อยู่แก่ใจว่าเราไม่ได้อยากเปลี่ยนแปลงแค่เสื้อผ้าหรือการแต่งตัวเราไม่ได้อยากเปลี่ยนแปลงแค่นั้นตอนนั้นคือทำอะไรไม่ได้แต่ว่ามันดีหน่อยที่เราอยู่กับกลุ่มเพื่อนผู้ชายเราก็จะทำอะไรกับเขากินนอนเที่ยวเล่นกับเขาอยู่กับเขาอย่างนั้นมันก็ดีกับใจเราแต่ว่าคือมันจะมีบางเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ใช่ส่วนหนึ่งของความเป็นผู้ชายคือเพื่อนๆดีกับพี่มากแต่ว่ามันจะมีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ใช่ส่วนหนึ่งจริงๆเช่นตอนที่เขาไปเข้าห้องน้ำด้วยกันเราก็ไปเข้าห้องน้ำเขาด้วยแหละแล้วเพราะเราเข้าห้องน้ำผู้ชายแต่เราเป็นคนเดียวที่เลี้ยวเข้าโถส้วมเพื่อนทุกคนจะไปยืนฉี่แล้วก็คุยกันสนุกสนาน
เราเข้าโถส้วมหรือเวลาเขาคุยเรื่องเพศสัมพันธ์หรือเรื่องอะไรต่างๆ ที่มันผู้ชายจริงๆอ่ะสุดท้ายมันก็สะท้อนกลับมาอีกแล้วที่ตัวเราว่าเรายังเป็นทอมแล้วเราก็ยังอยู่ในร่างกายของผู้หญิงจริงๆสิ่งที่ทำให้เราใช้ชีวิตตั้งแต่วัยเด็กอ่ะจนถึงวัยมหาลัยได้อ่ะมันด้วยความที่ทุกคนอ่ะมันมีสิ่งต่างๆที่ต้องทำในชีวิตถูกไหมมันมีหน้าที่มันมีโกต่างๆที่ต้องทำมันมีคนรอบข้างให้ใส่ใจมันมีใครให้สนใจมันก็เลยทำให้เราอ่ะอาจจะลืมความทุกข์หรืออาจจะช่วยให้เราลืมความทุกข์ตรงนี้ไปบ้างเพราะว่าชีวิตสุดท้ายมันก็ต้องดำเนินต่อไปคือเรารู้สึกว่ามันต้องมีความหวังมันมองย้อนจากเรื่องราวจากจุดเริ่มต้นแล้วก็ได้เติบโตเรื่อยๆอ่ะเราอ่ะแค่รู้สึกว่าเราพยายามทำให้มันดีกับใจเรามากขึ้นไม่ว่าวิธีไหนก็แล้วแต่เหมือนเห็นแสงสว่างคือตอนที่พี่อ่ะไปเรียนที่อังกฤษไม่รู้อะไรโดนใจวันนั้นก็เล่น Facebook ไปเรื่อยๆถ่ายไปมันเด้งขึ้นมาว่าแบบมันเป็นคลับอ่ะมันเป็นแบบสมาคมคนข้ามเพศจริงๆเราไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกไงว่า transgender club ลอนดอนสักอย่างเรางงว่ามันคืออะไรเพราะเรากดเข้าไปดูแล้วเราก็รู้สึกว่ามันแปลว่าคนข้ามเพศเพราะว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยที่เราถ่ายดูอ่ะก็คือผู้ชายคนหนึ่งอ่ะที่มีหนวดเยอะมากด้วยเราก็งงว่าข้ามเพศคืออะไรวะเราก็เข้าไปซึมซับอยู่อย่างนั้นพอเจอคำศัพท์อะไรที่แบบมันเป็นภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับแบบสิ่งพวกนี้เราลองไปเสิร์ชดูเราก็เลยเปิดอีกโลกหนึ่งด้วยการเสิร์ชจากคำศัพท์พวกนั้นก็เลยรู้ว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงเพศได้แค่เราเห็นเท่านั้นอ่ะมันโคตรว้าวอ่ะมันว้าวมากนะพอเรากลับมาที่ไทยอ่ะเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราเห็นมาทั้งหมดอ่ะนั่นแหละคือทางออกแต่สิ่งที่เราไปอยู่ตรงนั้นอ่ะมันคือต่างประเทศข้อมูลต่างประเทศมันเยอะมากที่เรารับรู้มาแล้วที่ไทยล่ะกลับมาปุ๊บสิ่งแรกที่ทำก็คือเดินสายไปตามโรงพยาบาลต่างๆใช้คำว่าเดินสายเลยพี่ไปทุกที่พอมาที่ไทยพี่จิ๊กรู้แล้วว่าหมอที่ไทยสามารถแปลงที่ได้จริงมันรู้สึกมีความหวังขึ้นเลยไหมมีความหวังมากครับมันไม่ใช่มีความหวังอ่ะมันคือแหละเนี่ยแหละมันคือทางออกเว้ยมันคือแบบเราต้องทำเรารู้สึกครั้งแรกที่ได้ยินคำว่าเราแปลงเพศได้เรารู้สึกว่าแบบเราต้องไปจริงๆเพราะว่าเหมือนเราอะโดนขังมานานมากแล้วแบบเราต้องออกไปจากตรงนี้ได้แล้วเราต้องออกไปได้แล้วรู้สึกว่าแบบคือไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอะจะทำทุกอย่างแล้วก็จะทำให้ได้จริงๆแล้วพอรู้อย่างนั้นแล้วพี่จิ๊กแพลนยังไงต่อก็พี่พอรับรู้ขั้นตอนมาบ้างแล้วใช่ไหมครับว่ามันมีอะไรบ้าง1 2 3 4แล้วเราต้องทำอะไรบ้างแต่ว่าก็พอรู้ผลที่จะได้รับแต่ว่าภาพผู้ชายเราอะในหัวมันโคตรชัดอะมันชัดมากว่าฉันจะเป็นผู้ชายเราไม่รู้หรอกว่ามันจะดีร้ายยังไงเราไม่รู้เลยจริงๆว่าฉันในแบบผู้ชายอะฉันจะเป็นแบบไหนเว้ยแค่รู้ว่าแบบต้องทำแล้วก็ไปต่อเรื่อยๆการแปลงเพศจากหญิงเป็นชายคืออะไรการแปลงเพศจากหญิงเป็นชายนะครับก็คืออะไรที่เป็นผู้หญิงเอาออกให้หมดเช่นหน้าอกอวัยวะเพศมดลูกรังไข่หรือสิ่งต่างๆอะไรที่เป็นเพศหญิงเอาออกให้หมดอะไรที่เป็นเพศชายแล้วร่างกายไม่มีทำใหม่หรือว่าอะไรที่ใช้ส่วนไหนของร่างกายเราได้ใช้ส่วนไหนใช้ไม่ได้ใส่ของทดแทนนั่นคือการแปลงเพศจากหญิงเป็นชายครับแล้วการแปลงเพศเป็นผู้ชายมีขั้นตอนยังไงพี่จิ๊กต้องทำอะไรบ้างคะต้องบอกก่อนนะครับว่าการแปลงเพศจากหญิงเป็นชายมันมีขั้นตอนหลายอย่างที่ซับซ้อนมากต้องใช้ระยะเวลาห่างกัน6 เดือนนะในแต่ละขั้นบางขั้นทำต่อได้เลยบางขั้นต้องห่างกันก่อนก็ปกติแล้วทางโรงพยาบาลจะแบ่งเป็น3 สเต็ปใหญ่นะครับแต่ว่าขอเล่าให้ฟังจากประสบการณ์ตามขั้นในแต่ละขั้นแต่ว่าด้วยเวลาที่จำกัดขอเล่าเป็นแบบย่อแล้วก็ไม่ลงรายละเอียดมากนะครับขั้นตอนที่1พบจิตแพทย์ครับจิตแพทย์คิดว่าเป็นพี่เลี้ยงละกันเป็นพี่เลี้ยงด่านแรกในการแปลงเพศจากหญิงเป็นชายคือเราต้องพบจิตแพทย์ทุกขั้นของการผ่าตัดจิตแพทย์จะเป็นผู้ประเมินสภาวะทางจิตใจแล้วก็สภาวะแวดล้อมที่เราอยู่ว่าทำไมคุณถึงอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะอะไรเพราะแฟชั่นหรือเพราะเพื่อนเป็นคุณหมอจะพยายามค้นหาสิ่งที่อยู่ในใจเราสิ่งที่เป็นตัวตนของเราจริงๆออกมาในการพบจิตแพทย์เนี่ยเราก็เลยจะรับรู้ว่าเราพร้อมที่จะไปถึงขั้นไหนขั้นที่2ตัดหน้าอกการตัดหน้าอกเนี่ย
มันจะมีหลายแบบมาก มันขึ้นอยู่กับหน้าอกเดิมของคนไข้ด้วย ขึ้นอยู่กับเทคนิคของหมอด้วย ตรงนี้ก็แล้วแต่คุณหมอเป็นผู้ประเมินว่าคุณจะต้องทำการตัดหน้าอกแบบไหนขั้นตอนที่3นะครับก็คือการรับฮอร์โมนการรับฮอร์โมนเนี่ยจะเป็นประตูด่านแรกที่เข้าสู่การแปลงเพศจากหญิงเป็นชายคราวนี้ฮอร์โมนที่เรารับเนี่ยคืออะไรฮอร์โมนที่เรารับคือฮอร์โมนเพศชายเพราะว่าร่างกายเรายังมีฮอร์โมนเพศหญิงอยู่เรารับฮอร์โมนเพศชายเพื่อให้มีลักษณะทางกายเหมือนผู้ชายซึ่งเวลาแต่ละคนเนี่ยรับฮอร์โมนก็จะมีปริมาณโดสที่ไม่เท่ากันแล้วแต่คุณหมอเป็นผู้ประเมินอีกฮอร์โมนของแต่ละคนก็ตามร่างกายแต่ละคนต้องตรวจเลือดก่อนต้องตรวจค่าตับต้องตรวจค่าคอเลสเตอรอลต้องตรวจค่าต่างๆมากมายเพื่อประเมินฮอร์โมนนี้สำหรับคุณคนเดียวในปริมาณเท่านี้ในความถี่เท่านี้ครับคือพี่ก็จะอยู่ตามความดูแลของคุณหมอว่าจะต้องรับเท่าไหร่มากี่ครั้งส่วนเอฟเฟกต์ของการได้รับฮอร์โมนมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีอะไรเช่นโทนเสียงที่ทุ้มต่ำลงขนหนวดหรือโครงหน้าที่ดูมีความเป็นผู้ชายมากขึ้นแล้วข้อเสียล่ะหน้ามันมากสิวขึ้นพี่เคยเป็นแบบสิวเต็มหน้าเลยนะแบบไม่มีที่เลยแล้วก็ทั้งบ่าทั้งหลังซึ่งมันเจ็บมากมันเจ็บจริงๆการเป็นสิวเยอะขนาดนั้นแต่ว่าอะไรที่เราไม่เห็นบ้างล่ะเลือดข้นหรือภาวะอะไรข้างในที่ถ้าคุณยังมีมดลูกอยู่แล้วคุณรับฮอร์โมนไปมากๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดถุงน้ำขึ้นแล้วก็ปวดท้องขึ้นนั่นคือสิ่งที่เราไม่เห็นถ้าเป็นเรื่องของอวัยวะเพศนะอวัยวะเพศเดิมเราเนี่ยคลิสโตริสจะโตขึ้นหลังจากได้รับฮอร์โมนไปซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องดีมันจะดีในเรื่องการทำขั้นตอนต่อไปแล้วก็พอเราเริ่มรับไปสักพักเราจะไม่มีประจำเดือนขั้นตอนที่4นะครับผ่าตัดมดลูกรังไข่ออกคิดว่าผู้หญิงคงรู้ใช่ไหมว่ามดลูกรังไข่คืออะไรแต่ว่าสำหรับเพศอื่นนะที่ไม่รู้ว่ามดลูกรังไข่คิดถึงตอนที่เราเรียนสุขศึกษาสมัยก่อนมันจะเหมือนเข่าควายที่อยู่ในร่างกายของผู้หญิงมันคือระบบสืบพันธุ์เพศหญิงที่จะผลิตฮอร์โมนตรงนี้คุณหมอจะเอาออกทั้งหมดจริงๆการผ่าตัดในขั้นตอนนี้จะมี2วิธีนะครับคือผ่ากรีดหน้าท้องเพื่อเอาออกมาวิธีที่2ก็คือผ่าโดยการใช้กล้องแล้วก็เอาออกมาทางช่องคลอดพี่จะทำวิธีที่2เพราะว่าแผลเล็กมากพักฟื้นน้อยแล้วก็ฟื้นตัวไวหลังจากที่เราผ่าตัดมดลูกรังไข่ออกไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะไม่สามารถมีได้อีกต่อไปก็คือฮอร์โมนเพศร่างกายเราไม่สามารถผลิตฮอร์โมนเพศได้อีกต่อไปแล้วครับนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพี่ถึงต้องรับฮอร์โมนเพศชายทดแทนไปตลอดชีวิตเพราะพี่ไม่มีระบบส่วนนี้ในร่างกายแล้วขั้นตอนที่5นะครับเย็บปิดช่องคลอดคือมันคือการเลาะผนังช่องคลอดทั้งหมดเพื่อเย็บปิดถาวรในส่วนนี้หลังจากที่เราทำเสร็จก็เหมือนเราไม่มีอวัยวะเพศหญิงแล้วซึ่งคือช่องคลอดแต่เรายังมีส่วนที่เราใช้ฉี่อยู่แต่เราไม่มีช่องรูตรงนั้นที่เป็นช่องคลอดแล้วอวัยวะเพศหญิงตรงนั้นที่ใช้ในการคลอดลูกหรือเพศสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ถูกปิดตายไปแล้วครับยืดท่อปัสสาวะการยืดท่อปัสสาวะเนี่ยคุณหมอจะยืดท่อปัสสาวะเดิมของเราให้มีความยาวมากขึ้นเพื่อเตรียมไว้รับกับท่อปัสสาวะใหม่ที่กำลังจะอธิบายในขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เรายืดท่อปัสสาวะแล้วเนี่ยจากประสบการณ์พี่นะพอยืดมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถยืนฉี่ได้คือทิศทางของการฉี่มันจะพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ฉี่ก็จะแรงขึ้นขั้นที่7นะครับเตรียมท่อปัสสาวะชายมันคือรูฉี่ของน้องชายที่เราจะเตรียมทำเขาจะทำยังไงหมอจะเอาเนื้อเยื่อนะครับจากที่ก้นเราทำไมถึงต้องเอาเนื้อเยื่อจากที่ก้นคือยิ่งกว้างยิ่งใหญ่จะยิ่งดีเพราะว่าต่อไปพอเอามาม้วนเป็นรูฉี่แล้วมันสมานรูฉี่เราจะไม่ตีบและไม่ตันย้ายเนื้อเยื่อที่ก้นมาปลูกถ่ายท้องแขนแล้วหมอก็จะเอาท่อฉี่เนี่ยใส่เข้าไปในแขนของเราเพื่อให้รูฉี่ใหม่ของเรามันคงรูปมันกลวงแล้วเราก็เลี้ยงอยู่อย่างนั้นเป็นเวลา6เดือนถึง1ปีก็คือใช้ชีวิตที่มีท่ออย่างเงี้ยอยู่ที่แขน6เดือนถึง1ปีแต่ว่าก่อนจะถึงขั้นตอนที่8เนี่ยหมอก็จะเช็คค่า BMI ของร่างกายก่อนนะว่าห้ามเกิน25ถ้าเกินหมอจะไม่ทำการผ่าตัดให้ไม่ถึงห้ามอ้วนเช็คทุกค่าก่อนที่คุณจะเข้าผ่าตัดอย่างนี้โอเคการทำอวัยวะเพศชายหลังจากที่เราได้เอาออก
เอาเข้าย้ายอะไรต่างๆเนี่ยเทคนิคที่พี่ทำเนี่ยการสร้างอวัยวะเพศชายคือทำมาจากท้องแขนของตัวเอง ก็คือคุณหมอจะเลาะแขนออกมา พอคุณหมอออกมาเนี่ยเราจะได้เป็น2ส่วนนะส่วนแรกจำท่อฉี่ขั้นตอนเมื่อกี้ได้ไหมที่เราจะได้อะคือเราจะได้ท่อฉี่ส่วนที่2อะเราจะได้ตัวของอวัยวะเพศชายที่มีขนาดพอดีกับตัวเราก็คือขนาดแขนเราเนี่ยที่เราจะเลือกได้ว่าเราจะเอาเท่าไหนนะครับแต่ว่าคุณหมออ่ะไม่ได้เอาแค่ผิวออกมานะแต่คว้าลงไปอ่ะถึงชั้นเนื้อเยื่อนะครับเราได้2ส่วนแรกก็คือท่อฉี่ส่วนที่2ก็คือตัวของน้องชายเราแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเอามาย้ายกราฟเพื่อปลูกถ่ายกับน้องเก่าของเราข้างล่างเนี่ยโดยการที่ย้ายเส้นเลือดดำเส้นเลือดแดงเส้นประสาทที่แขนจะย้ายไปต่อกับเส้นประสาทตรงคริสตัลลิสเก่าของเราส่วนอันทะเราทำยังไงเป็นผู้ชายเขาก็จะมีอันทะก็คือ2ก้อนนี้ใช่ไหมก็ทำจากแคมเก่าของเราทำเป็นรูปถุงให้เป็นรูปไข่ก็จะมีการฉีดไขมันเข้าไปเป็นไขมันของตัวเราเองนี่แหละอย่างที่พี่บอกว่าเราใช้ของตัวเองใส่เข้าไปในถุงหรือถ้าหลังจากนั้นบางคนอาจจะอยากใส่เป็นซิลิโคนแทนก็ได้ความรู้สึกหลังผ่าตัดใช่ไหมครับวันแรกเลยที่รู้สึกตัวบนเตียงน้ำตาไหลแต่ว่ามันคือความน้ำตาไหลของความที่แบบว่ามันจบแล้วจริงๆคือแบบฉันตอนเนี้ยที่ลืมตาอยู่ตรงเนี้ยฉันตอนเนี้ยที่อยู่กับร่างกายของฉันตอนเนี้ยคือฉันคนใหม่คือฉันจริงๆต้องเล่าก่อนว่าการผ่าตัดขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยพี่ขอใช้คำว่ามันเป็นขั้นที่ยากแล้วก็หนักมากแล้วกันนะวันแรกที่เราตื่นมาเราไม่สามารถลุกได้เลยนอนเป็นกากบาทพี่นอนเป็นกากบาทเลยเพราะว่าแขนข้างนี้เราก็ได้เข้าเฟือกเพราะว่ามีแผลมากในการที่เลาะหรือทำอะไรอยู่ข้างในเต็มไปหมดแขนข้างขวาระยางไปด้วยน้ำเกลือและถุงยาต่างๆขา2ข้างแยกออกจากกันเพราะว่าน้องเราเหมือนเพิ่งเกิดใหม่เขากำลังแบบเหมือนฟักตัวและโดนดามอยู่เพราะฉะนั้นมันมีการต่อเส้นเลือดดำเส้นเลือดแดงเส้นประสาทเราห้ามขยับขาหลังจากผ่าตัดขั้นตอนสุดท้ายพี่อยู่โรงพยาบาล 14-15 วันที่พี่นอนเป็นกากบาทอยู่อย่างนั้นนะแล้วมันมีวันนึงมันเจ็บมากมันเรียกว่าปวดมันสะท้านไปถึงกระดูกเลยแล้วเราก็เข้าใจคนเจ็บปะคนเจ็บจะอยากดิ้นคนเจ็บจะอยากเกร็งขาแต่เราคือคนเจ็บที่เราโดนตรึงอยู่เราเจ็บมากเจ็บจนแบบอยากคุยกับแม่ขอแบบโทรหาแม่เพราะว่าช่วงที่ผ่าตัดเนี่ยมันเป็นช่วงโควิดแรกๆพอดีมันไม่ให้ใครเยี่ยมแม้กระทั่งพ่อแม่เราก็ไม่ได้เจอเข้าใจคนอยากสั่งเสียเวลาเจ็บมากๆปะมันเหนือคำว่าเจ็บมันไม่ไหวบอกว่าลูกเจ็บมากเลยลูกทำเสร็จแล้วลูกเจ็บมากเลยลูกไม่ไหวแล้วเราคือเราอยากได้ยินเสียงแม่เราจนวันหนึ่งมันมาได้ครึ่งทางแล้วหมอบอกเราว่าครึ่งทางแล้วนะคือสู้นะเพราะว่าหลังจากนี้จะเป็นการเฝ้าระวังการติดเชื้อถ้าเราติดเชื้อในขั้นตอนนี้มันเหมือนทุกอย่างที่ทำมาพังทุกอย่างล้มเหลวการผ่าตัดครั้งนี้ล้มเหลวเราฟังคำพูดว่าต่อจากนี้เป็นการเฝ้าระวังการติดเชื้อแล้วมันเหลืออีก7วันที่เราต้องนอนอยู่ก็คืออยู่กับความเจ็บและความกลัวเราคิดว่ามันจบแล้วแต่เราได้มารู้จากทางการแพทย์ว่ามันไม่จบคราวนี้เรายิ่งกลัวว่าเราจะรักษาเขาไว้ไม่ได้เราไม่กล้าขยับขาเลยเขาเนี่ยเลี้ยงไปเส้นเลือดอยากเลี้ยงใครอยากจะโตอะไรตรงไหนทำไปเลยฉันยอมอยู่นิ่งๆจนวันสุดท้ายที่ออกจากโรงพยาบาลนะครับก็มีการฝึกฉี่หมอก็ช่วยเช็คอัพตามปกติพอออกมาปุ๊บทุกคนก็คิดว่าเรื่องนี้มันควรจะจบแล้วใช่ไหมครับมันยังมีต่อนะครับมันเป็นความที่ทรมานที่เราจะต้องกลับไปพักฟื้นที่บ้านและเราเดินไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่น้องชายเรายังใหม่มากแล้วก็เพิ่งมีการต่อเส้นเลือดดำเส้นเลือดแดงและเส้นประสาทเราพยายามหลีกเลี่ยงการเดินเวลาจะไปเข้าห้องน้ำแฟนก็จะให้นั่งวีลแชร์ไปเข้าห้องน้ำเพื่อให้เราเดินน้อยที่สุดแค่ลุกเข้าห้องน้ำพักฟื้นที่บ้านอยู่ประมาณ15 วันที่จริงแบบได้เป็นผู้ชายเต็มตัวที่ตัวเองเนี่ยได้เป็นทั้งสรีระทั้งการใช้งานมันรู้สึกยังไงก็เอาจริงนะมันทุกครั้งของการผ่าตัดมันคือการเติมเต็มตัวเองขึ้นไปมากขึ้นและมากขึ้นมันมีความสุขมากกว่าที่เคยมันเหมือนได้เติมตัวเองมากขึ้นพอเราจบส่วนตรงนี้แล้วแล้วเราได้ออกไปใช้ชีวิตเรารู้สึกว่าฉันคือผู้ชายคนหนึ่งจริงๆแล้วนะแล้วฉันก็ใช้ชีวิตแบบผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ต้องเป็นใครก็ได้ที่ฉันได้เป็นตัวฉันแล้วแล้วก็เดินเข้าห้องน้ำผู้ชายแล้วก็ไปที่โถฉี่แล้วก็ทำทุกอย่างที่ผู้ชายปกติเขาทำกัน
นั่นแหละครับ คือมันเหมือนเป็นตัวเองที่ได้ดึงออกมาข้างนอกแล้วจริง ๆ ครับ มองย้อนกลับไปนับตั้งแต่วันนั้นที่พี่จิ๊กดึงตัวเองอะจนมาถึงวันเนี้ยที่พี่จิ๊กทำทุกอย่างเรียบร้อยหมด ครับ พี่จิ๊กรู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกว่าเด็กคนนั้นเหนื่อย แล้วก็น่าสงสาร แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่แบบพาตัวเอง วันนั้นนะมาเป็นตัวเองวันนี้ได้ การเดินทางที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันโคตรที่จะเหนื่อยเลย แล้วก็เหนื่อยมากๆสำหรับพี่ แต่ว่าในเมื่อเรารู้ว่าเรารู้ตัวเองจริงๆว่าเราเป็นอะไร และเราอยากจะเป็นอะไร เรามีสิทธิ์อย่างเต็มที่ในร่างกายและใจของเราจริงๆเราต้องสู้เพื่อตัวเองแล้วก็พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เราเป็นเราจริงๆเป็นใจของเราจริงๆนั่นคือเหตุผลที่ผ่านมาว่าทำไมถึงพยายามสู้เพื่อเป็นตัวเองในแบบที่ตัวเองมีความสุขสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ครับไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็ตามหรือคนที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือคนที่ยังไม่รู้ตัวเองครับผมเชื่อว่าประสบการณ์ของผมมันอาจจะทำทุกคนได้สะท้อนหรือเห็นอะไรที่เป็นตัวของตัวเองจริงๆเมื่อรู้จักตัวเองแล้วอย่าลังเลครับที่จะเดินไปอยู่ในจุดที่คุณพอใจอยู่ในจุดที่คุณรักตัวเองคุณมีความสุขกับตัวเองโดยที่คุณไม่ต้องสนใจสายตาหรือคำพูดของใครเลยว่าเธอเป็นเพศอะไรสุดท้ายนะครับตอนจบของเรื่องนี้ผมมีความสุขมากกว่าที่เคยแล้วก็มีรอยยิ้มมาคุยกับทุกคนในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นใครที่กำลังดูอยู่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือมีเพื่อนหรือคนรู้จักที่เขากำลังเผชิญอะไรบางอย่างที่เขาไม่สามารถก้าวข้ามผ่านไปได้จริงๆก็อยากให้คลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถส่งต่อกำลังใจไปให้คนที่คุณรู้สึกเป็นห่วงหรือเพื่อนของคุณก็ได้นะครับยินดีที่ได้รู้จักแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับเมื่อรู้จักตัวเองแล้วอย่าลังเลครับที่จะเดินไปอยู่ในจุดที่คุณพอใจอยู่ในจุดที่คุณรักตัวเองคุณมีความสุขกับตัวเองโดยที่คุณไม่ต้องสนใจสายตาหรือคำพูดของใครเลยว่าเธอเป็นเพศอะไร